วันนี้เราจะมาดูความคืบหน้าของเกมเวลาเลนะคะ สวัสดีค่ะ ก็อย่างแรกเลย ก็จะมีการอุ้มได้ อยากกดพวกนี้ไม่ค่อยทำอะไรเรานะ แล้วก็อันนี้มาให้ดูสั้นๆนะคะ เพราะว่ามันมืดแล้ว เดี๋ยวพันหน้าเราจะให้เราจีบใครก็บอกก็ได้เจอแล้วหัวหน้าชมรมสมัครสิแบบทหารคนนี้ก็ดูน่าจีบอยู่นะคนนี้ดูน่าจีบอยู่yes แล้วก็จะมีการเล่นคอมได้ด้วย นี่เราเป็นประธานแล้วไอ้สภา นี่ค่ะดูคลิปตักสนิมชันแนลดีกว่าสนุกมากเลยมีเบาหรือไม่ใช่โอเค แต่ก็จบแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย